ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ because we can do ครับรายการของเราในวันนี้นะครับจะพูดถึงการทำดาบคาตานะนี่ครับนี่นั่นเองคาตานะตัวอย่างดาบคาตานะที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นของจริงทีนี้เอาจริงๆคาตานะหรือดาบซามูไรที่หลายๆคนชอบเรียกกันนะครับมันก็จะมีหลายเกรดมากแล้วก็คาตานะเนี่ยเป็นพร็อพที่เด็กคอร์สใช้กันบ่อยมากนะครับบ่อยสุดๆเรียกได้ว่าเกิดเป็นเด็กคอร์สเนี่ยมันต้องได้จับดาบคาตานะสักครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ดาบคาตานะราคาตามท้องตลาดทั่วไปอย่างถูกเนี่ยหาได้ตามของถมแบบที่มันไม่มีคมนะครับมีลายเป็นกดกัดเอาถ้าดีขึ้นมาหน่อยเป็นดาบที่เปิดคมคือมีคมเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาททีนี้ดาบที่เปิดคมเนี่ยโอเคฟิตติ้งมันอาจจะสวยกว่าตัวฝักอะไรมันอาจจะไม่มีลายแบบลายมังกรยืดๆเหมือนในดาบ700-800แต่ว่าเอาไปงานคอร์สเนี่ยมันลำบากบางทีแบบอย่างพารากอนเนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะไม่ให้เปิดดาบเลยนะครับแล้วก็แบบตียาม BTS เอาขึ้นไม่ได้ก็ต้องหมกต้องซ่อนกันไปแล้วก็จริงๆมันผิดกฎนะอะไรผิดกฎก็ไม่น่าทำเนาะเอาอาวุธขึ้น BTS บางครั้งดาบแบบนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ก็เหมาะแต่กับการออกไปถ่าย private อะไรแบบนี้นะครับถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะอยากได้ดาบสวยๆไม่มีคมนะถ้าคนพอจะมีงบหน่อยแนะนำเป็นอิไอโตเนี่ยจะเป็นดาบที่ทำจากสแตนเลสนะครับเงาวิบแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะอันนี้เป็นดาบจริงพวกนั้นเนี่ยเอาไว้ฝึกอิไอโดนะครับมันจะไม่มีคมแล้วก็สวยประมาณหนึ่งฟิตติ้งดูดีใช้ได้แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลในบ้านเราเจ้าที่เอาเข้ามาถูกที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ2,000 บาทต้นๆทีนี้ดาบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับถ้าเราซื้อสำเร็จรูปไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งโมอีกให้มันตรงกับตัวละครที่เราจะคอสเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากประมาณนึงดังนั้นทำไปเลยดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำดาบด้วยกันครับก่อนอื่นนะครับดาบคาตานะเนี่ยมีส่วนประกอบสำคัญก็คือ 1. นางาสะก็คือตัวใบดาบซึบะก็คือกันดาบนะครับแล้วก็ซึกะก็คือด้ามจับแล้วก็สายะก็คือฝักดาบทีนี้เราจะมาเริ่มจากนางาสะหรือว่าใบดาบกันก่อนนะครับขออนุญาตเรียกว่าใบดาบไปเลยแล้วกันเนาะตัวคาตานะเนี่ยเราจะใช้ไม้บาซ่าเป็นโครงของทั้งหมดนะครับไม้บาซ่าคืออะไรไม้บาซ่าเป็นไม้ที่ใช้ทำงานฝีมืออย่างหนึ่งนะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไปพวกเด็กสถาปัตย์เขาชอบเอาไปทำโมเดลกันเพราะมันตัดง่ายคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือเนื้อมันอ่อนสามารถตัดง่ายฉลุง่ายนะครับบางทีเนี่ยเอาปากกากดลงไปเนี่ยก็เป็นรอยแล้วด้วยความที่มันเนื้ออ่อนมันทำให้หักง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราทำก็ต้องระมัดระวังนะครับระดับหนึ่งแล้วก็เวลาที่เราเอาไปใช้ในงานพร็อพเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการรับแรงแนวนี้ฟึบแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้า movement มันเป็นเหมือนพัดคือแบบนี้ขึ้นลงลมมันปะทะที่ตัวอากาศมันปะทะที่ตัวไม้บาซ่าเนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเข้าแบบประกบกันเดี๋ยวทำให้ดูนะครับข้อเสียที่สุดของมันก็คือราคาแพงมันก็จะมี60 บาทถึง80 กว่าบาทในแผ่นนี้80 กว่าบาทแพงมากแล้วแต่ความหนาแล้วแต่ความหนาความยาวหน้ายาวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้เหลือเศษเก็บไว้เราอาจจะใช้ประโยชน์จากมันได้โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่เพราะมันแพงก่อนอื่นเลยเราทำแพทเทิร์นนะครับแพทเทิร์นนี้เผื่อว่าเพื่อนๆน้องๆจะไปหากันยากเพราะฉะนั้นเราได้ทำเป็นไฟล์อัปโหลดไว้ในคลาวด์ครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ไปจิ้มกันดูที่รายละเอียดข้างล่างดูที่รายละเอียดข้างล่างที่อธิบายวิดีโอนะครับจะทำเป็นไฟล์ใส่ขนาด
กระดาษ A4 จะได้ไปปริ้นง่ายๆแล้วก็ผมจะทำเป็นแรงเงาไว้ก็คือเอาตัวที่แรงเงาเนี่ยตัดออกมาแล้วเอาที่แรงเงาทับกันติดกาวไปเรื่อยๆนะครับพยายามจัดให้เส้นมันตรงกันจะมีเส้นประบอกเอาตรงเนี้ยไปปริ้นตัดแล้วก็เอามาวางทาบกับไม้บอลซ่าได้เลยจะได้ไม่ต้องไปลำบากหาดาบมาทาบกันนะครับก็แบบก็ไม่ได้เอามาจากไหนเราก็แกะจากไอ้ดาบเล่มตะเกียบแหละนะครับทีนี้พอเราหามุมที่มันจะคุ้มค่ากับการใช้ไม้อันแสนแพงของเรามากที่สุดนะครับแล้วก็ติดมันลงไปเอาเกมโต้ติดจะได้ไม่กินเนื้อไม้ปึ๊บเสร็จแล้วก็ตัดมันค่อยๆตัดไปนะครับพยายามตัดให้ขาดนะแล้วค่อยแยกไม้ออกมาอย่าไปแบบว่าตัดแล้วยังไม่ขาดดีแล้วไปบีบเดี๋ยวมันจะเนื้อไม้มันฉีกนะครับแล้วเวลาสมมติไปฉีกด้านที่มันมีรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมันจะพังงานมันจะเสียครับไม้บอลซ่าเนี่ยบางแผ่นบางร้านเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นตาไม้อะครับเป็นตาไม้กลมๆแบบมันจะเป็นแบบเป็นกลมๆดำๆพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นแข็งๆแล้วก็เวลามันจะเป็นแข็งๆเวลาตัดเนี่ยก็ระวังนิดนึงถ้าไปกระชากแรงหรือหลุดจากตรงนั้นไปเป็นตรงที่มันอ่อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวพัตเตอร์มันจะเลยแล้วพอเลยปุ๊บก็ปัญหาเห็นไหมครับไม้บอลซ่าตัดง่ายมากเลยลืมบอกไปอันนี้เนี่ยเราทำเป็นคาตานะนะครับมันจะอ่อนขึ้นแค่นิดเดียวแล้วก็ปลายมันจะค่อนข้างตรงอันนี้งอนไปกันจะไปขัดออกได้แต่ถ้าทำตาชิอย่างของโกคิซึเนะมารุจิงกลมหรือปู่มิกาสกิเนี่ยเขาเป็นตาชิตัวด้ามเนี่ยมันจะงอนขึ้นนะครับปึ๊บประมาณ 30-40 องศาอันนี้ก็ต้องไปดูแบบนะว่าเขางอนขึ้นเยอะไหมดาบของก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแบบเรามันงอนขนาดไหนก็ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอา2ชิ้นนี้นะครับไปขัดแล้วก็เอามาประกบกันก่อนอื่นวิธีการแนะนำว่าให้เอากระดาษทรายที่หลังจระเข้ก็ได้กระดาษทรายเนื้อหยาบๆเวลาขัดก็เอาหาไม้อะไรก็ได้มาชิ้นหนึ่งตรงๆแล้วก็เอากระดาษทรายเนี่ยพันลงไปข้างเที่ยงนะครับไม่ดิ้นไปดิ้นมาเดี๋ยวเราเอาไปขัดกันเลยดีกว่าจึ๊บหลังจากที่เราขัดจนไม้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความบางขึ้นมีส่วนที่ราบลงไปและดูมีคมขึ้นนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาทำร่องเลือดกันร่องเลือดก็คือตัวนี้ครับร่องนี้เห็นไหมครับบนใบดาบจริงๆเนี่ยดาบเวลาเราทำพร็อพก็ต้องดูต้นฉบับเขาเนอะว่าเขามีหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีก็ไม่ต้องเสียเวลาทำก็ได้ร่องเลือดถามว่ามีไว้ทำอะไรในสมัยโบราณที่เขาใช้ดาบคาตานะมาฟาดฟันอย่างนี้ตัวร่องเลือดก็จะมีเอาไว้เวลาที่ใช้ในการแทงศัตรูนะครับตัวร่องเนี่ยจะพาอากาศเข้าไปในร่างของศัตรูของผู้ต่อสู้นะครับแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวเร็วขึ้นถ้าผิดพลาดยังไงอย่างนี้ผมขออภัยด้วยนะบางคนอาจจะมีความคิดเห็นอย่างอื่นนะครับร่องเลือดตัวนี้เดี๋ยวเรามาทำกันก่อนที่จะพูดนะเวลาที่ทำร่องเลือดนะครับเราจะใช้อันนี้ก็ได้นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์เอาไว้สำหรับแกะสลักไม้นะครับก็ใช้ได้หรือใช้ตัวนี้พวกนี้ก็ได้ที่เป็นห่วงที่เป็นห่วงเวลาใช้ก็แค่ขูดลงไปบนตัวเนื้อไม้หรือถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับสมัยก่อนตอนผมทำดาบชุดดาเตะผมใช้หัวปากกาแข็งๆกดลงไปก็เข้าแล้วเพราะว่าตัวไม้บอลซ่าเนี่ยมันบางมากเดี๋ยวเราจะมาทำกันลองใช้นี้ดูก่อน
นี้ก็ง่ายหน่อยนะครับกินเข้าไปเลยนะไม้แต่อะไรก็ตามที่มันคมหรือกินเนื้อพวกนี้เราต้องระวังไว้ว่ามันอาจจะพลาดกินเข้าไปลึกเกินก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ใช้อย่างระมัดระวังล่องเลือดนะครับมันจะมีจริงๆถ้าเป็นดาบจริงนะดาบจริงให้ดูดาบจริงนะครับมันจะมีตัวนี้เรียกว่าคิซากินะครับขอซูมหน่อยครับซูมให้แค่นี้ดาบจริงนะครับมันจะมีส่วนที่เรียกว่าคิซากิเนี่ยคือส่วนสันตรงนี้ที่จะโค้งลงไปเป็นปลายดาบนะครับถ้าเป็นดาบที่ตีอย่างถูกต้องจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่างก็จะตีลงไปเลยให้มันลาดลงไปจนถึงปลายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้1ขีดเห็นไหมครับที่แบ่งระหว่างตัวฮาดะหรือตัวฮาดะที่เป็นเนื้อดาบเนี่ยกับตัวคิซากิทีนี้ล่องเลือดเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เส้นคิซากิตัวนี้ซึ่งเวลาที่เราทำดาบหรือทำจำลองเราก็กะว่ามันอยู่ประมาณแถวที่ความโค้งเนี่ยมันเริ่มมาจบอันนี้มันความโค้งเนี่ยมันเริ่มมาจบเป็นแนวสันดาบตรงๆก็น่าจะแถวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเราจะเอากระดาษทรายลงบนพิมพ์ถามว่าเวลาขัดกระดาษทรายขัดยังไงก็เอากระดาษทรายมาพับมันเป็นแบบนี้แม่แล้วเราก็โคตรรับนะครับแล้วก็ถูลงไปอย่างนี้บนร่องซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บรายละเอียดก่อนเอามาหุ้มมันทีหลังจากที่เราเอาล่องเลือดลงไปขัดนะครับมันก็จะประมาณนี้มันก็จะตรงขึ้นจากตะกี้เบี้ยวๆจะมีรอยนิดนึงแต่ซ่อมได้ไม่เป็นไรเสร็จปุ๊บเราจะมาประกบ2แผ่นนี้เข้าด้วยกันกาวที่ใช้ประกบนะครับก็คือกาวยางบางคนอาจจะเรียกกาวเหลืองหรืออะไรประมาณนี้นะครับนี่กาวยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษเป็นกาวที่คุณภาพสูงเหมาะกับวัสดุทุกประเภทเวลาที่เราติดหนังหรือติดของที่มันต้องขยับต้องเคลื่อนที่นะครับก็ใช้แบบนี้ดีกว่าเพราะว่ากาวร้อนพอติดปุ๊บมันจะแข็งเลยแล้วก็กาวแบบนี้เนี่ยแห้งค่อนข้างช้าถ้าเทียบกับกาวร้อนเพราะฉะนั้นเราจะพอมีเวลาขยับหนังหรืออะไรนิดหน่อยเวลาหุ้มหนังก็ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เวลาซื้อกระปุกแบบเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ถ้าเราไม่ได้ทำงานแบบงานที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องใช้เยอะๆแน่ๆเนี่ยก็ซื้อเล็กๆไว้ก่อนเพราะว่าเปิดดูเลยดีกว่าเวลาเราเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับโคตรอัพหน่อยมันจะมียืดแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ยืดเนี่ยถ้าเป็นไปได้แล้วขยันมันจะเป็นติดขอบอย่างเงี้ยเป็นไปได้เราพยายามขยันเอามันออกนะครับเพราะว่ายิ่งมีแบบนี้มันก็จะยิ่งปิดไม่ค่อยสนิทพอปิดไม่สนิทปุ๊บกาวมันก็จะเนื้อมันก็จะมีแบบส่วนที่แห้งด้วยแล้วพอแห้งมันก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเวลาเราเอามาทาบนชิ้นงานเกลี้ยงที่เอามาปาดซื้ออย่างถูกที่สุดเวลามันเกาะกันหนาๆมันเกินกำลังเราจะแกะมันออกจะได้ทิ้งออกหน่อยใช้ได้เลยนะครับแบบอันนี้10 บาทมั้งเวลาทาอย่าเอาจิ้มลงมาแล้วปาดซ้ายปาดขวาอย่างนี้ไม่เอาจิ้มลงมาปุ๊บเอาขึ้นมาปล่อยให้มันหยดลงไปขาดจากการแบบนี้นะครับไม่งั้นเรามาปาดจะติดตรงนี้ปิดไม่สนิทเป็นปัญหาแล้วก็เอามาปาดบนเนื้องานครับเนื้องานมันจะเลอะเทอะนิดนึงเพราะตะกี้ปาดแล้วมันจะตีนิดหน่อย
ปาดบางๆนะครับอย่างเงี้ยพอเราเห็นว่ามันติดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็รอมันแห้งแล้วก็รีบเอามันออกก่อนที่มันจะเรื้อรังถ้าเป็นไปได้กาวพวกนี้ใช้ในที่อากาศถ่ายเทนะครับเพราะว่ามันเป็นสารระเหยไอ้ที่ออกข่าวแบบที่ดมกาวแล้วจมูกพังก็อย่างนี้แหละโหตอนทำตาเตะนะหุ้มแบบหุ้มเยอะๆนะต้องเปิดแบบทำเสร็จสักชั่วโมงหนึ่งต้องเปิดให้ระบายอากาศก่อนแล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกไปพักไม่งั้นไม่ไหวสุขภาพแย่นี่ประกบแล้วก็จะออกมาแบบประมาณนี้ค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวงานมันจะออกมาดีเองเดี๋ยวต้องไปขัดตกแต่งให้มันมีความเสมอภาคกันมากกว่านี้หน่อยครับหลังจากที่เราเอามันไปประกบกันแล้วก็ขัดให้มันพอเข้าที่เข้าทางปุ๊บนะครับจะมาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการหุ้มหนังนั่นเองหนังเราใช้หนังกระจกนะครับเวลาไปเลือกซื้อหนังที่จะมาหุ้มงานที่มีความโค้งหรือมีรายละเอียดเนี่ยให้เลือกซื้อหนังที่บางแล้วก็ยืดได้พอสมควรนะครับเห็นไหมมันก็ยืดได้อย่างนี้เวลาเข้ามุมโค้งต่างๆเนี่ยมันจะได้ไปกันได้นะครับก่อนอื่นเลยเราเริ่มจากเวลาหุ้มจากฝั่งที่มีพื้นที่น้อยฝั่งเข้าไปในตัวร่องเลือดก่อนนะครับโดยใช้กาวร้อนร่องเลือดเนี่ยค่อนข้างจำเป็นต้องใช้กาวร้อนเพราะมันเป็นละเอียดเล็กๆแล้วก็ค่อนข้างจำเป็นที่จะต้องติดทันทีจริงๆกาวร้อนแนะนำให้มีหนวดกุ้งนะครับทีนี้เทียนนี้ตอนที่ถ่ายเนี่ยหนวดกุ้งมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยไม่ได้เอามาใช้ไม่เป็นไรร้อยไหมมีเคล็ดลับจะมาแนะนำมันคือสิ่งนี้ follow เร็ว follow จึ๊บมันคือสิ่งนี้ก็คือเทปตะกั่วสำหรับแปะหม้อบางคนอาจจะเคยใช้เวลากับข้าวหม้อรั่วหม้อเก่าๆมันรั่วก็จะเอาไอเทปเนี้ยแปะเข้าไปประโยชน์ของมันก็คือเราเอาไว้ซ่อมตำหนิต่างๆเวลาเราหุ้มหนังเสร็จแล้วสำหรับหนังสีเงินนะครับเพราะตัวมันเป็นสีเงินอันนี้เราใช้หนังที่มันพอยืดได้ใช่ไหมมันก็จะไม่กระจกมากมันก็จะไม่ได้เงินวิ้งยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้หนังแบบหนังหลังผ้านะที่เป็นเงินวิ้งนะตัวนี้แปะนี่แทบจะกลืนกันลงไปเลยประโยชน์ของมันคือมันบางมากมันบางระดับที่ไม่เห็นเท็กเจอร์ที่มันนูนขึ้นมาเวลาแปะลงไปแล้วแต่ระวังนิดนึงด้วยความที่มันบางจัดพอแปะแล้วมันจะลอกออกมายากทีนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเนียนแค่ไหนเวลาเราซ่อมลงไปอันนี้คือตำหนินะครับขาวๆนี่คือตำหนิฟึบแปะลงไปเห็นไหมเนื้อมันแทบจะกลืน follow เนื้อมันแทบจะกลืนลงไปกับตัวดาบเลยก็จะดูเหมือนว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งไปเลยจริงๆแอบอยากให้มันมีอันใหญ่ๆเหมือนกันจะได้เอามาหุ้มแทนหนังไปเลยแต่มันไม่มีจริงๆแถบใหญ่กว่านี้ก็เคยเห็นแต่มันไม่พออีกอย่างหนึ่งพอทำเป็นสเกลใหญ่ๆเนี่ยพอเวลาขยับแล้วเกิดมันมาติดแมทกันขึ้นมาเนี่ยมันออกยากมากจริงๆก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ควรทำตามเท่าไหร่นะมาซ่อมพร้อมทีหลังแต่เอาเถอะทำให้ดูแล้วก็บางครั้งเวลาเราจะใช้อยากให้งานมันมีลวดลายมีเท็กเจอร์ที่แตกต่างให้มันนิดนึงเนี่ยเราใช้ตัวนี้ก็ได้
ไปเป็นตัวเดินเส้นก็ทำได้เหมือนกันอันนี้ทำให้พอเป็นตัวอย่างนะหรือเราจะตัดมันเป็นโค้งๆก่อนก็ได้แล้วก็ปิดมันคือผมยอมรับนะว่าตัวผมเองไม่ใช่คนที่ทำพร็อพแบบความละเอียดสูง Full HD ขนาดนั้นซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนทำพร็อพแรกๆมันก็จะตะขุกตะขักมีอะไรแบบนี้ให้ต้องทำกันบ่อยๆเพราะว่าด้วยความที่ประสบการณ์เราไม่ได้เยอะถามว่าเจอโจทย์ยากๆเจอพร็อพยากๆเราก็น็อกเหมือนกันนะมีอะไรมาของพวกนี้เล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้ครับตอนหน้าเดี๋ยวไม่ใช่ตอนหน้าตอนต่อไปถ้ามีโอกาสได้ใช้ทำกับตัวทำดาบตัวนี้อยู่ใกล้ๆมือพอดีเลยดาบที่เป็นลองซอสอย่างนี้หรือพวกกระบี่จีนก็เดี๋ยวไอเทปเนี้ยก็จะมีบทบาทขึ้นมาจริงๆเราไปทำเป็นคมก็ได้นะพอจะไปนะครับเราจะมาทำส่วนที่เรียกว่าฮาร์มอนนี้จะไม่มีก็ได้นะแต่ถ้าจะไม่มีก็ต้องเก็บตรงนี้ให้มันเงียบๆหน่อยฮาร์มอนคืออะไรฮาร์มอนก็คือมันคือลายไอ้คลื่นเนี่ยบนผิวดาบเห็นไหมยึกยือพวกเนี้ยถามว่าฮาร์มอนคืออะไรฮาร์มอนเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการผลิตดาบช่างที่ดาบในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาดาบเนี่ยที่ตีขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปทำฮาร์มอนการทำฮาร์มอนก็คือการชุบโคลนเอาโคลนที่เขามีสูตรเฉพาะของเขาเนี่ยทาลงไปบนใบดาบเสร็จปุ๊บเอาไปเผามันก็จะมีสูตรความร้อนเวลาอะไรพวกนี้ซึ่งช่างเขาก็จะมันก็จะแล้วแต่สกุลของช่างนะครับที่เคยพูดไปเมื่อตอนเทปแรกๆว่าเราจะไม่พูดถึงราคาของฮาร์มอนแท้เพราะฮาร์มอนแท้ที่ใช้วิธีการเคลือบโคลนเนี่ยมันแพงมากสมมุติดาบเป็นเหล็กธรรมดาโครงสร้างธรรมดาเนี่ยพอติดฮาร์มอนแท้ไปปุ๊บเนี่ยราคาเนี่ยมันอัพไปถึงประมาณ 6,000 ถึงหมื่นต้นๆเลยนะคือบวกแล้วฮาร์มอนแท้แต่ละสูตรแต่ละช่างมันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปลวดลายที่แตกต่างกันไปตามสกุลของช่างแต่ละคนก็ทำกันนะครับพอทำแล้วมันจะทำให้ตัวปริมาณคาร์บอนเนี่ยหลังพอชุบโคลนปุ๊บเอาไปเผาปริมาณคาร์บอนตัวที่ชุบเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นทำให้ดาบเนี่ยรักษาคมได้ดีขึ้นใช้คำว่าดาบทุกเล่มถ้าเกิดมีการรับ21ขั้นตอนตามแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันคมเท่ากันหมดแต่จะรักษาคมได้นานแค่ไหนก็จะขึ้นอยู่กับทวฮาร์มอนแล้วก็ตัวเนื้อดาบเหล็กที่เอามาทำดาบนะครับถามว่าที่ซื้อตามตลาดเป็นฮาร์มอนเขาทำยังไงพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำกรดทาเป็นต้นหรือใช้ทรายพ่นหรือบางทีก็ทำสีที่การทำฮาร์มอนนะครับสำหรับมือใหม่อันนี้น่าจะเซฟสุดมันก็คือสกอตเทปใสลอกได้ปึ๊บนี้เทปใสเราจะเอาสกอตเทปใสเนี่ยติดลงไปบนใบดาบปึ๊บยังใจเย็นลงไปอาจจะต้องด้วยความที่ดาบโค้งเนาะเราอาจจะต้องเสร็จปุ๊บเราใช้คัตเตอร์บางคนจะล่างก่อนก็ได้นะล่างบนตัวนี้ก่อนก็ได้แต่เวลาพ่นสีก็ระวังมันไอตัวที่เราล่างมันจะเด็ดขึ้นมาเกินสี
กรีดเบาๆนะครับเน้นมาเบาๆคัตเตอร์ต้องคมกริบบางคนมีอาร์ตไนฟ์จะใช้อาร์ตไนฟ์ก็ได้นะครับก็ดีเหมือนกันอันนั้นก็อันเล็กๆหน่อยจับถนัดมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปพ่นสีนะครับไปพ่นสีกันดีกว่านี่ครับเราก็ไปพ่นสีกันมาเสร็จเรียบร้อยนี่ประมาณนี้เวลาพ่นสีนะครับไม่ว่าจะพ่นสีอะไรจำไว้ว่าพ่นบางๆรอมันแห้งแล้วก็พ่นทับนี่เราพ่นแค่รอบเดียวเพราะเราไม่ได้ต้องการความหนาจัดของสีนะครับแค่นี้พอเราจะมาลอกกันลอกจุ๊บพอเราลอกมาแล้วนะครับมันก็จะประมาณนี้นะแล้วก็อันนี้ผมเอาไปเก็บรายละเอียดก็เอาเทปตะกั่วแปะเพิ่มเติมเก็บตามรอยสีขาวๆที่เราพ่นเลยไว้ตอนแรกเนี่ยตอนนี้ก็เรียบร้อยน่ารักนะครับส่วนใบดาบของเราก็เสร็จแล้วเท่านี้เดี๋ยวต่อไปเราจะทำซึบะกันนะครับนี่ซึบะเนี่ยเวลาใช้นะครับเขาก็จะมีตัวนี้เป็นเจ็บปากแล้วก็เขาจะมาวางบนนี้ปึ๊บเห็นไหมให้มันพอดีกับตัวใบดาบแบบนี้ครับเทปป่ายมันจะมี2ชิ้นมีชิ้นนี้กับชิ้นข้างล่าง2ชิ้นเลยมาตัดกันประมาณนี้แล้วก็ตัวเทปป่ายก็จะอยู่นี่ป่านะครับเรามีแพทเทิร์นพอเราได้แพทเทิร์นออกมาแล้วเราก็จะตัดกระดาษแข็งอันนี้เป็นกระดาษชั้นอ้อยแข็งเป๊กโฟมยางอย่างบาง2 อันหรือถ้าบางคนไม่ซีเรียสใช้โฟมยางอย่างนั้นนะอันเดียวก็ได้นะครับแล้วก็เวลาไปหุ้มหนังอะไรแบบนี้มันก็จะมีความแข็งเพิ่มขึ้นมาจากความหนาของมันตัดเลยคือดีกรีความแข็งมันแข็งของไม้บาซ่าอย่างเนี้ยคัตเตอร์จะหักไหมถ้าหักตากล้องก็ตัวหักมันนะครับใช่เอ้ยคัตเตอร์เราไม่พอแล้วก็มาตัดโฟมยางคือบ่าผมว่าเป็นอะไรที่ทำสนุกนะแต่ก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะทำทีละ6 เล่มอย่างดาเตะมาซามูเนะเนี่ยตายหาแล้วแบบ6 เล่มสายฟ้าพายุสายฟ้า10 แฉกขยันคนทำเกมเขาขยันมากถามไม่ขยันหรือเปล่าแต่สนุกดีแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องอย่างบีชเทพมรณะคุยอันนั้นก็ซึบะมหาศาลมากมีให้เล่นหลายรูปแบบนี่มา 3 ชิ้นกระดาษแข็งล่ะเอาอยู่ไหน เฮ้ยแล้วก็ได้มา2 ชิ้นนี่เป็นโฟมยางแล้วก็ชิ้นแกนแข็งอีก1 ชิ้นนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทากาวนะครับประกบมันเข้าด้วยกันที่เราต้องเจาะชิ้นแกนก่อนให้ดาบเข้าไปรอดให้ดาบมันรอดเข้าไปได้นะครับพอเราไปตัดแล้วเราก็เอามาติดแล้วก็จะหาอะไรทับไว้ก่อนให้มันอย่างเงี้ย
ปั๊มหัวใจ 1 2 3เขาว่าอะไรนะให้ปั๊มเป็นจังหวะ CPR เป็นจังหวะเพลงสุกันเธอเราอ่ะ สุกันเธอเรา แล้วก็ร้องแย่ แล้วญาติผู้ป่วยก็จะเตะ มึงมาสุกันเทเราอะไรตอนนี้ นอกเรื่อง ต่อไปเราจะหุ้มขอบมันโดยการใช้โฟมหนาอีกเส้นหนึ่งหุ้มลงไปแบบนี้ปุ๊บเห็นบ้างมันก็จะมีขอบที่ดูมีมิติขึ้นมาทำมันจะดีกว่าเอาร้อน จริงๆในวิธีการนี้มันจะมีทำได้อีกแบบถ้าอยากให้มันกลมๆนะอันนี้ผมอยากให้มันเป็นแบนๆถ้าอยากให้มันกลมๆเราใช้สายยางก็ได้หุ้มผมชอบเวลาแบบทำเกราะที่มันซ้อนๆกันนะแล้วมันมีบางทีเกราะญี่ปุ่นมันจะเป็นตีพับใช่ไหมครับตีแบบตีแค่ขอบโลหะม้วนขึ้นมาอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดหนักเอาไงดีวะบางคนนะเขาจะใช้โฟมยางตัดตามแพทเทิร์นแล้วก็วางลงไปอ่ะแต่ผมใช้เป็นสายยางหุ้มเอาเดี๋ยวหยิบให้ดูอันนี้ขอบเก่าๆปะหุ้มแบบนี้มันก็จะเหมือนตีขอบขึ้นมาละบางคนก็จะทำใครใช้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้แปะหรือบางคนก็ทำเป็นแพทเทิร์นมาแปะไปตามรูปแต่ผมว่าอย่างนี้มันดูมีอะไรเนี่ยมันดูมีอะไรเพราะว่าหลังว่าจะมาทำอะไรอย่างนี้ก็ได้เราก็ได้โครงร่างของซื้อบางมาแล้วตรงนี้จุ๊บต่อไปเราก็จะทำสีไอคันจะปล่อยมันด้านหน้านี้ก็ใช่ที่ใช่ไหมล่ะทำการเคลือบลาเท็กซ์ถามว่าเคลือบไปทำไมนะครับมาแล้วเนื่องจากว่าโฟมยางเนี่ยลักษณะมันคือมีรูพรุนถ้าเกิดว่าเราเอาไปพ่นสีสเปรย์เลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะสีสเปรย์มันจะเข้าไปอยู่ในรูพรุนทำให้เป็นฟองอากาศแล้วก็ดูไม่สวยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเคลือบมันก่อนด้วยลาเท็กซ์นั่นเองทีนี้วิธีการเคลือบลาเท็กซ์ก็คือทาบางๆนี่หนามากเลยเนี่ยเดี๋ยวเกลี่ยมันเร็วๆนะครับไม่งั้นมันจะเป็นก้อนอันนี้ขออนุญาตนะจะไม่เกลี่ยนี่แล้วนะเพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้วมันจะเป็นยุยๆครับแล้วมันจะค่อยๆซึมลงไปรอให้มันซึมจนใสหายไปนะครับพอเราลงกาวเสร็จมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เห็นไหมครับเนื้อมันจะโดนเคลือบอย่างนี้พยายามลงกาวให้เรียบๆนะครับอันนี้มันตะกุกตะกักนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาไปพ่นสีแล้วเรามาดูกันนี่ครับหลังจากเราพ่นสีมาแล้วเห็นไหม before after มันก็ชัดเจนนะบางคนจะใส่ไปในด่างเลยก็ได้แต่ผมจะทำให้ดูมันคือเทปปะที่อยู่ตรงนี้นี่ปึ๊บตัดหนังสีทอง
นี้นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะแล้ววันนี้เราก็ได้ไปเกิน 50% แล้วของส่วนใบดาบแล้วก็ของส่วนซึบะนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกคลิปวิดีโอเป็น2คลิปเราจะมาต่อด้วยตัวร่างจับแล้วก็ตัวฝักดาบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำพร้อมๆกันทั้งหมดเนี่ยคลิปนี้มันต้องประมาณ2 ชั่วโมงแน่ๆเลยไม่ไหวแล้วคนดูจะเบื่อเอานะครับก็วันนี้ก็คงจะมาแบ่งกันประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากให้คอมเมนต์มานิดนึงนะครับใน YouTube ว่าแบบเฮ้ยคุณภาพเสียงโอเคไหมคลิปยาวไปไหมมันง่วงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับอยากรู้เราจะได้เอาไปพัฒนาเนาะพัฒนาต่อไปแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วฝาก subscribe มันอยู่มุมไหนมุมนี้ใช่ไหมอยู่ฝาก subscribe channel CC Project นะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของ CC Project ครับผมแล้วก็ผมฝากแมะไว้นิดนึงแล้วกันแฟนเพจผมเองเพิ่งเปิดแมะส่วนมากก็ลงแต่รูปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ใช่รูปตัวเองเป็นรูปชาวบ้านที่ไปถ่ายเข้ามาก็ไปกดไลค์กันได้นะครับผมขึ้นตรงจอแบบผมเลยปิ๊บแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเสื้อยืดคีบคลาม and play Token Run Book สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่ www.facebook.com/cosplaymadeinwonderland สามารถสั่งสีของเสื้อสีตัวอักษรได้ตามตัวละครที่ท่านชื่นชอบด้วยนะครับ